สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเชื่อไหมว่าเราไม่ได้พูดถึงจุดด่างดำรอยสิวฝ้าแล้วก็กระมาปีกว่าแล้ววันนี้เนี่ยอิงเลยอยากจะมาทำวิดีโออัปเดตคู่มือวิธีรักษาจุดด่างดำยังไงให้เห็นผลจริงๆนะครับชี้เป้าส่วนผสมที่ควรมองหาและสกินแคร์เด็ดๆที่คนพบในปีนี้ที่รู้สึกว่าดีเกินคาดนะครับและตอนท้ายของวิดีโอเนี่ยอิงก็จะนำส่วนผสมแล้วก็สกินแคร์ทั้งหมดนี้เนี่ยมาสาธิตรูทีนให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับว่าควรใช้ยังไงให้หน้าไม่แหกแล้วก็แย่กว่าเดิมเพราะเชื่อไหมว่าหนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่เห็นเกี่ยวกับการรักษาจุดด่างดำเนี่ยก็คือหลายๆคนจับคู่ส่วนผสมผิดวิธีใช้มากจนเกินไปจนทำให้ผิวแย่กว่าเดิมนะครับไปดูกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับคุณจะดูได้ยังไงว่าเม็ดสีดำๆคล้ำๆบนผิวของคุณอันนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่รอยสิวฝ้ากระหรืออย่างอื่นจริงๆเนี่ยมันเป็นได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับเป็นเหตุผลที่ต้องมีอาชีพหมอผิวหนังบนโลกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยให้คุณหมอวินิจฉัยก่อนเลยนะครับแต่ตัวที่พบบ่อยๆนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้รอยสิวสีดำหรือว่า post inflammatory hyperpigmentation เกิดหลังจากการอักเสบของสิวนะครับหรือนี่ฝ้าหรือเมลาสมานะครับเกิดเพราะฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็แสงแดดหรือจะเป็นตัวนี้กระหรือว่า freckles นะครับเกิดเพราะว่าแสงแดดแล้วก็พันธุกรรมปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะมีปัจจัยกระตุ้นที่แตกต่างกันเนอะแต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการก่อตัวของมันเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยก็เลยสามารถรักษาได้ด้วยส่วนผสมที่คล้ายๆกันในสกินแคร์นะครับเพราะปัญหาทั้งหมดที่ได้กล่าวมาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เรียกว่าเม็ดสีเมลานินเจ้าเม็ดสีเมลานินเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราเป็นสีที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับคนผิวขาวก็จะมีเมลานินน้อยคนที่มีผิวเข้มก็จะมีเมลานินเยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่ใช่ตัวอันตรายเลยนะครับรู้หรือไม่ว่าน้องเนี่ยทำหน้าที่เป็น SPF ธรรมชาติของผิวช่วยปกป้องร่างกายของเราจากแสง UV อยู่นั่นเองคล้ายๆกับร่มธรรมชาติของผิวแต่มันคือเมื่อน้องเนี่ยโดนกระตุ้นเยอะเกินไปตั้งหากถึงนำไปสู่ปัญหาต่างๆได้นะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองนึกภาพว่าผิวของเราเป็นชายหาดสวยงามอันหนึ่งนะครับมีร่มหรือว่าเจ้าเมลานินพวกนี้เนี่ยแหละตั้งอยู่เป็นระเบียบคอยปกป้องชาวผิวที่มาเที่ยวหาดอยู่แต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อนายทุนนะครับอย่างเช่น UV การอักเสบฮอร์โมนตัดสินใจว่าเราต้องผลิตร่มโฆษณามากขึ้นก็เลยสั่งให้โรงงานเนี่ยผลิตร่มออกมาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็มีการรีบขนส่งร่มพวกนี้เนี่ยมาที่ชายหาดเพื่อปักให้ทั่วพื้นที่ไปเลยจนสุดท้ายเนี่ยหาดที่สวยงามเนี่ยกลายเป็นหาดที่เกลื่อนไปด้วยร่มที่น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลยเช่นเดียวกันเลยนะครับเวลาที่ผิวของเราเจอปัจจัยกระตุ้นต่างๆเนี่ย UV การอักเสบกับฮอร์โมนนะครับมันก็จะเริ่มผลิตพวกร่มหรือว่าเม็ดสีเมลานินพวกนี้ออกมาเยอะจนเกินไปขนส่งมันขึ้นมาบนผิวหนังชั้นบนนะครับทำให้กลายเป็นจุดด่างดำที่มากเกินความจำเป็นเป็นเคสของ too much of a good thing can be a bad thing นะครับเพราะฉะนั้นในวิธีการรักษาเราต้องทำยังไงอย่างแรกเลยนะครับคือการพยายามตัดพวกปัจจัยกระตุ้นออกนะครับไม่ว่าจะเป็น UV หรือว่าการอักเสบเหมือนกับการออกกฎหมายห้ามปักร่มที่ไม่ได้รับอนุญาตตั้งแต่แรกซึ่งถ้าเกิดพูดถึงแสง UV เนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถสกัดมันได้ด้วยส่วนผสมอย่างเช่นฟิลเตอร์กันแดดไปจนถึงพวกแอนตี้ออกซิแดนต์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆด้วยนะครับสำหรับการอักเสบเนี่ยเราก็สามารถหาส่วนผสมที่มีฤทธิ์ของการช่วยปลอบประโลมผิวอยู่นะครับสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกชาเขียวแคโมไมล์นะครับไปจนถึงวิตามินอย่างเช่นแพนเทโนหรือว่าวิตามิน B5 อย่างที่2ที่เราสามารถทำได้ในการรักษานะครับก็คือปิดไฟฟ้าโรงงานผลิตร่มไปเลยหรือศัพท์ทางการเนี่ยเราเรียกว่า tyrosine inhibition นะครับสามารถทำได้ด้วยส่วนผสมอย่างเช่นไฮโดรควินอนที่เป็นยาวิตามิน A นะครับไม่ว่าจะเป็น retinol retinaldehyde หรือว่า tretinoin ที่เป็นยา alpha arbutin azelaic acid วิตามิน C licorice root glucosamine หรือว่า NAG เป็นต้นนะครับส่วนผสมพวกนี้มันก็จะสามารถหยุดการผลิตเม็ดสีเมลานินที่โรงงานผลิตได้เลยนะครับอย่างที่3นะครับคือตั้งด่านสกัดรถขนส่งร่มเข้าสู่หาดหรือศัพท์ทางการก็คือ melanosome transfer inhibition นั่นเองสามารถทำได้ด้วยส่วนผสมอย่างเช่น niacinamide แล้วก็ตระกูลวิตามิน A ทั้งหมดเช่นกันนะครับน้องๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยหยุดการขนส่งเม็ดสีเมลานินไม่ให้ขึ้นมาบนผิวหนังชั้นบนนั่นเองและสุดท้ายนะครับคือการจ้างเจ้าหน้าที่คอยเก็บร่มพิษปกติที่หน้าหาดเลยหรือว่า exfoliation นั่นเองก็จะสามารถทำได้ด้วยตระกูลกรดทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AHA BHA LHA PHA นะครับและตระกูลวิตามิน A ก็สามารถช่วยได้
อีกแล้วนะครับเอาตรงๆมีอะไรที่วิตามิน A ทำไม่ได้บ้างเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวด้านบนนะครับให้ตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันหลุดออกไปได้เร็วขึ้นนะครับใดๆคือเหตุผลที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเราจะได้สร้างรูทีนที่มันช่วยยับยั้งได้ทุกขั้นตอนของการผลิตเม็ดสีเมลานินไปเลยซึ่งหมายความว่าเราสามารถรักษาได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความผิดปกติของสีผิวเลยรอยสิวฝ้ากระไปจนถึงความหมองคล้ำรอยยุงกัดแผลขีดข่วนทั้งหมดเลยนะครับที่ทิ้งความคล้ำเอาไว้ถ้างั้นเนี่ยมาถึงช่วงที่หลายๆคนรอคอยหรือบางคนที่ใช้ time stamp ข้ามมาถึงตอนนี้เลยเนี่ยอย่าให้ต้องดุนะย้อนกลับไปดูส่วนวิชาการเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่อิงได้ลองใช้แล้วคิดว่าโอเคสามารถแนะนำได้บ้างสำหรับรูทีนในช่วงตอนเช้าเนี่ยอิงแนะนำว่าให้มุ่งเน้น energy ทั้งหมดของเราไปในการปกป้องผิวเพราะว่าแสง UV เนี่ยเป็นนายทุนยักษ์ใหญ่นะครับเป็นมาเฟียรันวงการผลิตร่มหรือว่าเม็ดสีเมลานินเลยขั้นตอนแรกก็ล้างหน้าตามปกติเลยนะครับถ้าเกิดผิวแห้งก็ล้างด้วยน้ำเปล่าผิวมันก็ล้างด้วย cleanser หลังจากนั้นเนี่ยอิงคิดว่าอาจจะลองหาเซรั่มที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระดีๆมาให้สัก1ตัวที่กำลังใช้อยู่ในช่วงนี้เราคิดว่าโอเคเลยนะครับก็คือตัวนี้เลย Isntree Hyper Vitamin C 23 Serum ราคาประมาณ720 บาทสำหรับ30 กรัมนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมที่ในวงการผิวหนังเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์1นะครับเป็นตัวท็อปตัวมันดาของสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนั่นก็คือวิตามิน C สดหรือว่า ascorbic acid และในนี้เนี่ยเขาใส่มาให้ถึง 23% เลยซึ่งสูงมากๆเลยนะครับความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรพูดง่ายๆก็คือน้องเนี่ยสามารถหยุดวงจรความเสียหายที่เกิดจากแสง UV ได้เป็นเหมือนด่านแรกที่จะสามารถปกป้องผิวได้ทำให้ไม่เกิดการกระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานินตั้งแต่แรกนะครับเอาจริงๆเลยนะที่ชอบตัวเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อของเขาทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับเซรั่มที่มี ascorbic acid เปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้ปกติตัวอื่นๆที่เคยใช้มานะถ้าเกิดเกินประมาณ 10% นะครับเนื้อเนี่ยจะใช้ยากมากถูนานมากกว่าจะซึมนะครับบางทีไม่ซึมเลยด้วยซ้ำนะครับเดินออกไปเนี่ยหน้าเหมือนทอดไข่เจียวมาแต่ตัวเนี้ยอย่างที่เห็นเลยนะครับซึมเร็วมากนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวหรือความมันเอาไว้ขนาดนั้นเลยมีแพนตาโนช่วยปลอบประโลมผิวเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยส่วนตัวอิงมีผิวระคายเคืองง่ายมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พบว่าตัวนี้เป็นปัญหาถือว่าเป็นเซรั่ม ascorbic acid เปอร์เซ็นต์สูงที่ใช้ง่ายที่สุดที่อิงเคยใช้มาแล้วนะครับแต่เพื่อนๆคนไหนอยากได้ตัวที่เบาลงมากว่านี้อีกเนี่ยอิงก็แนะนำว่าให้ลองดูรีวิวของ CeraVe Vitamin C Serum ของอิงได้นะครับตัวนั้นใช้ ascorbic acid เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าเนื้อดีแล้วก็ใช้ง่ายเหมือนกันเลยนะครับหลังจากเซรั่มเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ลองหา moisturizer ที่มีฤทธิ์ของการปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดอาการอักเสบดีๆสักตัวหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าการอักเสบก็เป็นมาเฟียตัวหนึ่งนะครับที่กระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานินเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าใครเพิ่งไปกดสิวมานะครับเลเซอร์มาหรือว่าผิวไหม้แดดมาเนี่ยให้รีบลง moisture ปลอบประโลมผิวทันทีก่อนที่แผลหรือว่าผิวมันจะคล้ำกว่าเดิมนะครับตัวหนึ่งที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาจ่ายเงินอิงมาวันนี้นะครับให้อิงพูดถึงในวิดีโอนี้อิงกุ Green Tea Calming Cream 620 บาทสำหรับ50 ml เดี๋ยวนะธุรกิจกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาหรือเปล่าเอาเป็นว่าตัวเนี้ยขอไม่พูดเยอะละกันเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะฟังกันจนหูชาไปแล้วมีสารสกัดจากชาเขียวอาสามช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆล่าสุดอิงมีการอัปเดตเนื้อนิดนึงด้วยนะครับให้มันนุ่มลื่นยิ่งขึ้นและขั้นตอนสุดท้ายในช่วงตอนเช้าแน่นอนนะครับก็ต้องตามด้วยท่าไม้ตายของเราน้องกันแดดนะครับซึ่งอิงเข้าใจเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หลายคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยอาจจะกลัวใช้แล้วสิวยิ่งขึ้นเดี๋ยวต้องมารักษารอยกันเพิ่มอีกไหมช่วงนี้กำลังทดลองตัวหนึ่งอยู่นะครับที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้มากๆเลยนั่นก็คือตัว Celemax Oil Control Light Sunscreen SPF 50+ PA+C ราคา690 บาทสำหรับ40 ml Celemax เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีนิชมากๆนะครับแบรนด์เล็กๆเงียบๆเด็กหลังห้อง introvert ไม่คุยกับใครนะครับแต่เป็นแบรนด์ที่กำลังรักมากๆเลยในช่วงนี้จริงๆตัว moisturizer ของเขาได้รางวัลพลิกหลังกล่อง Awards ปี 2022 ไปด้วยนะครับซึ่งหลังจากวิดีโอวันนั้นเนี่ยแบรนด์เขาก็ดีใจมากๆเลยที่อิงชอบนะครับก็เลยส่งของให้อิงใช้ทั้งเซตเลยตัวนี้เป็นตัวที่โดดเด่นออกมาสำหรับอิงนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวที่นำไปสู่รอยสิวมากๆเลยเพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมที่ช่วยคุมความมันไว้เยอะนะครับซึ่งความมันเนี่ยก็คือหนึ่งในสาเหตุของสิวไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าที่ช่วยซับซีบัมหรือว่าความมันส่วนเกินได้ดีหรือว่าตัวแอนตี้ซีบัม P complex ของเขานะครับประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติหลายๆตัวเลยที่สามารถช่วยคุมความมันได้ยับยั้งการเกิดสิวแล้วก็ยับยั้งการอักเสบไปพร้อมๆกันด้วยเนื้อของเขาเนี่ยก็เซ็ตตัวแบบสบายผิวมากๆเลยนะครับตอนทาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นครีมที่ดูหนานิดนึงแต่ว่าตอนเกลี่ยแล้วเนี่ยมันกลับเซ็ตตัวได้เร็วมากเลยที่ประทับใจก็คือผิวออกทางแมตต์แต่ว่าไม่ได้แห้งเหมือนกับกันแดด Oil Control หลายๆตัวที่อิงเคยใช้มาเลยทำให้คิดว่าคนผิวธรรมดาหรือว่าออกไปทางแห้งเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้เลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะเมื่อเขามีส่วนผสมอย่างเช่น Hyaluronic Acid ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอยู่ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยสูตรนี้ก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับในด้านฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยตัวนี้ก็ดีมากๆเช่นกันนะครับมีทั้งฟิลเตอร์แบบ Mineral อย่าง Zinc Oxide กับ Titanium
ยมไดออกไซด์แล้วก็เคมีคอลก็เป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะครับมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น Tenasorb S Juvenile A+ หรือว่า Juvenile T150 นะครับเพื่อนๆน่าจะคิดเหมือนกันนะครับว่าช่วงที่ผ่านมากันแดดออกใหม่เยอะมากตอนนี้มี choice overload สุดๆแต่สำหรับอิงเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นออกมานะครับแล้วก็น่าใช้ต่อโอเคครับมาดูรูทีนในช่วงตอนเย็นกันต่อดีกว่าช่วงตอนเย็นนะครับเราจะมุ่งเน้น effort ของเราไปจัดการกับกระบวนการอื่นๆของการเกิดเม็ดสีเมลานินไม่ว่าจะเป็นการปิดไฟโรงงานการตั้งด่านสกัดรถขนส่งร่มไปจนถึงการเก็บร่มหน้าหาดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือหิวมากอีก2นาทีนะครับร้านเอมิลี่ไก่ฉีกเปิดขออนุญาตใช้สมาธิอีก1นาทีแป๊บนึงนะทุกคนฮะวันนี้ไม่เปิดไม่มีแรงถ่ายคลิปต่อละทุกคนขั้นตอนแรกก็คือล้างหน้าให้สะอาดเนาะซึ่งเอาจริงขั้นตอนนี้จะล้างไม่ล้างก็ได้แล้วแต่เลยโอเคในขั้นตอนแรกนะครับก็คือล้างหน้าให้สะอาดด้วย cleanser นะครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยอิงแนะนำว่าให้ลองหา cleanser ที่มีกรดอ่อนๆมาใช้ก็ได้มันก็จะช่วยผลักเจ้าตัวเม็ดสีเมลานินที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยให้หลุดออกไปได้เร็วขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าหน้าที่คอยเก็บร่มส่วนเกินบนหน้าหาดนั่นแหละตัวที่แนะนำอยู่เสมอนะครับซึ่งตอนนี้ฝาน้องหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับก็คือตัว CeraVe SA Smoothing Cleanser ราคา500 บาทสำหรับ236 ml ตัวนี้ก็มีทั้งกรด BHA แล้วก็ PHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีนะครับเองรู้สึกว่าเขาหาเบลนด์ของกรดมาได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้มันเนี่ยอ่อนโยนแต่ใช้แล้วก็ยังเห็นผลนะครับรู้สึกว่าผิวลื่นๆโกลว์เล่นแสงดีแต่ใครที่มีผิวระคายเคืองง่ายมากๆเลยนะครับก็อาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วก็ใช้เป็น cleanser ปกติที่ไม่มีกรดก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะลองใช้สลับวันกันก็ได้เช่นกันโอเคมาถึงขั้นตอนที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับเป็นตัวที่จึ้งที่สุดแล้วในทั้งรูทีนของเราเลยที่จะสามารถจัดการกับพวกจุดด่างดำได้ดีที่สุดตัวนี้เป็นตัวที่อิงตื่นเต้นมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัว Keen Gen White Spot and Radiance Corrective Serum ราคา990 บาทสำหรับ30 ml ถ้าใครจำได้ตัวนี้อิงเคยรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเป็นแบบสกินแคร์ตัวแรกเลยมั้งที่อิงเคยรับงานรีวิวนะครับเพราะจำได้ว่าประทับใจส่วนผสมมากนะครับตอนนั้นล่าสุดเขาอัปเกรดสูตรให้มันจึ้งยิ่งกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนแพคเกจิ้งให้แบบสวยงามกว่าเดิมมากๆเลยทุกคนบอกเลยว่าเป็นเซรั่มที่อัดส่วนผสมแน่นจนแบบถ้าอิงเป็นเม็ดสีเมลานินนะอิงเลิกลักแล้วตอนนี้เหมือนรวมพลอเวนเจอร์ปราบเม็ดสีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับอย่างแรกไนซินิมายด์ 5% นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่กำลังดีเลยช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีเมลานินไม่ให้ขึ้นมาบนผิวหนังชั้นบนนะครับซึ่งเขาก็อ่านวิจัยเดียวกับอิงเลยนะครับใส่มาคู่กับตัวกลูโคซามีนอีก 4% เป็นส่วนผสมที่ช่วยหยุดการผลิตเม็ดสีที่โรงงานวิจัยชี้ว่าใส่มาคู่กับไนซินิมายด์เนี่ยเป็นคอมโบที่น่ารักมากๆเลยเพราะว่ามีสิ่งที่เราเรียกว่า synergistic effect นะครับหรือว่าทำงานคู่กันแล้วผลออกมาทวีคูณทำให้จุดด่างดำเนี่ยลดลงได้เร็วขึ้นมากๆมีอัลฟาอาร์บิทิน 2% เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่มีการวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆเลยนะครับเรื่องการหยุดการผลิตเม็ดสี Hydroxyphenoxypropionic acid อีก 1% ชื่อทางการค้าตัวนี้ชื่อว่า Radiant Skin นะครับทางบริษัทที่เขาขายสารตัวนี้เขาก็วิจัยบนผิวคนเอเชียนะครับพบว่าสามารถช่วยลดฝ้าได้ดีภายใน 2 เดือนของการใช้ต่อเนื่องขอพักดื่มน้ำก่อนมี Diglucosyl Gallic Acid หรือว่าชื่อทางการค้า Brightnil 1% ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับมาจากบริษัทขายสารชื่อว่า Induchem ซึ่งเขาก็วิจัยบนผิวมนุษย์จริงมาเหมือนกันนะครับพบว่าใช้ในปริมาณ 2% ทุกวันเป็นเวลา 14-84 วันเนี่ยทำให้เม็ดสีเมลานินลดลง 7.5% แล้วก็ความกระจ่างใสเพิ่มขึ้น 11.5% ครับแล้วตัวนี้ก็ยังมีส่วนผสมช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นมาอีกเพียบเลย Aquasil 3% หลายๆคนอาจจะจำได้จากตัว Ingu Green Tea Calming Cream นะครับเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ Ceramide Complex 1% ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ยังมี Hyaluronic Acid กับอะไรอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าพูดจนหมดเนี่ยรีวิวคงจบพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นพอก่อนนะครับเหนื่อยแล้วอะไรมันจะเยอะขนาดเนี้ยอิงบอกเลยนะว่ามีแค่แบรนด์ไทย SME เท่านั้นแหละที่จะสามารถใส่ส่วนผสมจึ้งๆมาให้ได้ขนาดนี้ในราคาเท่านี้แบรนด์ใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาต้องมี margin หรือว่ากำไรเยอะเพื่อที่จะเอาไปลงค่าการตลาดส่วนตัวเนี่ยอิงเลยยินดีแล้วก็ชอบสนับสนุนแบรนด์ไทยเล็กๆแบบคีนเพราะเอาจริงๆรู้สึกว่าสิ่งที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับส่วนผสมที่ได้กลับมาและส่วนผสมในนี้มันก็ครบแล้วก็จบมากๆจริงๆสำหรับปัญหาจุดด่างดำต่างๆส่วนขั้นตอนสุดท้ายในรูทีนตอนเย็นเนี่ยก็ให้ตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ปิดผิวนะครับอาจจะเป็นตัวเดียวกับในช่วงตอนเช้าก็ได้เพียงเท่านี้ก็ complete routine จุดด่างดำของเราแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ารูทีนเนี้ยมีส่วนผสมที่ช่วยได้ครบแล้วก็ครอบคลุมมากๆโดยที่ไม่ได้มีความซ้ำซ้อนกันเลยตอนเช้าจะเน้นตัวช่วยตัดมาเฟียร่มลดอาการอักเสบแล้วก็ปกป้องผิวด้วยส่วนผสมอย่างเช่นวิตามินซี
ชาเขียวแล้วก็กันแดดที่ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวที่นำไปสู่รอยได้ด้วยส่วนตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีส่วนผสมช่วยตัดการผลิตร่มนะครับหรือว่าเม็ดสีไม่ว่าจะเป็นกลูโคซามีนอัลฟาอาร์บิทินไฮดรอกซีฟอนอกซีโพรพิออนิกแอซิดและไดกลูโคซิลกาลิกแอซิดแล้วก็มีตัวช่วยหยุดการขนส่งร่มหรือว่าเม็ดสีนะครับอย่างเช่นไนซินามายและสุดท้ายก็ยังมีส่วนผสมช่วยกำจัดร่มเก่าหรือว่าช่วยผลัดเม็ดสีออกนะครับไม่ว่าจะเป็น BHA หรือว่า PHA ต่างเช่นเคยเลยนะครับมากกว่าการลอกรูทีนอิง 100% เนี่ยอิงอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนำคอนเซปต์ที่อธิบายไปลองปรับใช้ให้เข้ากับผิวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะอย่าลืมว่าผิวของเรามันไม่เหมือนกันหมดเลยให้ดูรูทีนนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็อย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องซื้ออะไรที่แนะนำเลยนะครับแล้วเวลาเริ่มสกินแคร์ใหม่เนี่ยก็ให้เริ่มทีละตัวนะครับอย่าเริ่มทีเดียวพร้อมกันยกเซตให้ถือคติไว้ว่า less is more แล้วก็จำไว้ว่าใช้ยิ่งเยอะโอกาสระคายเคืองและโอกาสการแพ้ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่กำลังมีปัญหาจุดด่างดำอยู่หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นคู่มือหรือว่าจุดเริ่มต้นที่ดีในการรักษานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนเราไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย